มาเจอกันในเวลา20:00นะวันนี้ก็มาแทนองค์หลวงตาอีกวันนะมีหลวงตาท่านติดญาติโยมที่มาหาอยู่สนทนากันก็ได้รับมอบหมายจากหลวงตาให้มาทำหน้าที่ไลฟ์สดนะสนทนาธรรมกับญาติธรรมทั้งหลายแทนองค์ท่านนะวันนี้ใครมีคำถามใครมีคำถามอะไรก็เชิญถามเข้ามาได้นะคำถามที่ดีย่อมได้คำตอบที่มีค่านะนั้นให้ก่อนจะถามอะไรขอให้เป็นประโยชน์กับตนเองนะแต่ว่าปัญหาของตอนนี้คือเขาไปในเพจเลยครับบัว ท่านบ่ขึ้นเขาในเพจได้ว่าบัวคนเบิ่ง170เลยเนอะเอ้าเฮ็ดเอาเราจะพูดเรื่องธรรมะนี่นะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องทุกข์นะที่ครูบาออกบวชก็เพราะทุกข์นั่นแหละเราอยากเป็นอิสระจากความทุกข์เป็นอิสระจากความวุ่นวายใจนะพระพุทธเจ้าท่านออกบวชก็เพราะท่านทุกข์นั่นแหละท่านเห็นทุกข์ขนาดพ่อท่านนะขนาดพ่อของพระพุทธเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุขนะพอไปเจอเขาเรียกว่าไปเจออะไรนะไปเจอคนแก่คนเจ็บคนตายเท่านั้นแหละอยู่ไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าผู้ท่านมีเรียกว่ามีนิสัยมีวาสนาท่านเป็นผู้ที่สร้างบารมีมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเพียงแค่เห็นเพียงเท่านั้นนะเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเท่านั้นแหละสะเทือนถึงหัวจิตหัวใจท่านมากบางคนก็สงสัยว่าทำไมเห็นแค่นั้นถึงทำให้พระพุทธเจ้าถึงสลดสังเวชได้ขนาดนั้นคนที่ไม่เคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนะคนที่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเวลาเห็นเนี่ยมันย่อมสะเทือนหัวจิตหัวใจมากเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลพอไปเห็นคนที่นอนอยู่ห้อง ICU หรือว่านอนอยู่เตียงติดเตียงอยู่เนี่ยโอ้โหหัวใจนี่มันวิวไปหมดเลยนะอย่างตัวครูบาเองเนี่ยนานๆทีได้เข้าไปที่โรงพยาบาลวันนั้นไปพาโยมผู้หญิงนะโยมที่เป็นอดีตแฟนเราไปโรงพยาบาลไปหายายเราไปเห็นแค่นั้นแหละเรานี่น้ำตานี่ไหลเลยมันเกิดความสลดสังเวชมากว่าหูเราต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนสักวันหนึ่งเราต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเราต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนในหัวจิตหัวใจมันมีคำถามนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยคนไม่ค่อยได้เจอสิ่งเหล่านั้นมัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับสังคมเพลิดเพลินอยู่กับวัยเมาอยู่กับวัยเมาอยู่กับชีวิตเมาอยู่กับทรัพย์สมบัติเมาอยู่กับการงานเพลิดเพลินอยู่แล้วไม่ได้ไปประสบพบเจอสิ่งที่มันเป็นทุกข์พอไปเจอปุ๊บนี่โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันใจนี่วิวไปหมดเลยนี่ขนาดเรารู้อยู่แล้วเราเคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายอยู่แทบจะบอกว่าเห็นอยู่ตลอดอยู่แล้วนะใครๆก็รู้จักแต่สำหรับพระพุทธเจ้าล่ะนะสำหรับองค์พระพุทธเจ้าเองเนี่ย พ่อท่านไม่ให้ท่านเห็นนะพอได้เจอแค่นั้นแหละมันสะเทือนถึงหัวจิตหัวใจท่านเราเข้าใจเลยว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงออกบวชเพราะท่านทุกข์นั่นเองทีนี้ท่านออกบวชแล้วศึกษาแล้ว
ที่ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้ก็เพราะว่าท่านสิ้นทุกข์เห็นไหมการเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเพราะอย่างอื่นเลยเพราะความทุกข์นั้นสิ้นลงไปเท่านั้นหรือเรียกว่านิพพานนะถึงเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะไม่ได้เป็นตอนตายนะถ้าจะพูดให้มันถูกต้องที่สุดนะพระพุทธเจ้าเป็นตอนมีชีวิตอยู่นะแม้แต่ตอนที่มนุษย์มีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ทั้งสัตว์เดรัจฉานเป็นได้ทั้งเปรตเป็นได้ทั้งอสุรกายเป็นได้ทั้งเทวดาเป็นได้ทุกภพใจดวงนี้เป็นได้ทุกภพนี่จะพูดตามหลักความจริงกันเลยไม่ใช่ว่าตายแล้วเขาไปเป็นนะเวลามันโลภมันมีความอิจฉาริษยามันมีความอยากได้เห็นไหมพอใจนี้มีแต่ความโลภนั่นแหละเปรตใจนี้มีแต่ความอาฆาตพยาบาทนั่นแหละอสุรกายใจนี้มีแต่ความหวาดกลัวหวาดระแวงนั่นแหละสัตว์เดรัจฉานใจที่มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นหัวจิตหัวใจทุกข์จนทนไม่ไหวนั่นแหละสัตว์นรกแบ่งตามภูมิชั้นของความทุกข์มนุษย์เป็นสัตว์ที่ก็เรียกว่าเป็นภพกลางๆเป็นภพกลางๆมนุษย์จะนับภูมิของมนุษย์ขึ้นไปต้องนับองค์ศีลเป็นเครื่องวัดนะนับศีล5นี่แหละเป็นเครื่องวัดภพภูมิของมนุษย์ต่อให้ร่างกายนี้เป็นมนุษย์ก็ตามแต่จิตใจนั้นเป็นอะไรล่ะเพราะธรรมที่จะพูดถึงธรรมโดยขั้นปรมัตถ์ธรรมต้องพูดถึงเรื่องของนามธรรมเรื่องของใจล้วนๆเรื่องของรูปไม่เกี่ยวแล้วเป็นเรื่องของสภาวะความสุขความทุกข์สองสิ่งนี้เท่านั้นเป็นเรื่องของนามธรรมล้วนๆไม่ใช่เรื่องของรูปร่างลักษณะเลยทำไมท่านถึงบอกว่าผู้ที่มีศีลถึงหอมกลิ่นศีลนั้นหอมมันไม่ได้หอมได้ด้วยจมูกหอมนะมันหอมด้วยคุณงามความดีเนี่ยบุคคลที่อยู่ใกล้ไม่เกิดความกังวลใจบุคคลใดมีศีลเป็นเครื่องระลึกของจิตของใจใจดวงใดมีศีลนั่นแหละใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่าสบายใจเพราะคนมีศีลจะไม่เบียดเบียนคนอื่นจะไม่คอยคดโกงคนอื่นจะไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเวลาคนไปอยู่ใกล้ก็ไม่จึงถูกไม่โดนเอารัดเอาเปรียบเห็นไหมพอไม่โดนเอารัดเอาเปรียบมันก็อยู่ด้วยสบายอกสบายใจนี่อานุภาพของศีลเห็นไหมพอรู้จักการภาวนาเข้าไปที่นี่เข้าถึงความสงบก็เข้าถึงขั้นที่เรียกว่าพรหมตั้งแต่รูปพรหมตั้งแต่พรหมชั้นพรหมที่มีรูปกับชั้นพรหมที่ไม่มีรูปก็เป็นเรื่องของจิตล้วนๆบุคคลใดเข้าไปถึงคำว่าสภาวะฌานไร้รูปร่างลักษณะนั่นก็เป็นอรูปพรหมหรือเรียกในภาษาธรรมเรียกว่าอัปปนาฌานอัปปนาสมาธิอะไรก็ว่าไปเถอะเป็นภาษาเรียกมันเป็นเรื่องของนามธรรมล้วนๆถ้าจะพูดกันให้มันถึงแก่นแท้ของศาสนาในหลักของศาสนาพุทธนี่จริงๆแล้วคำว่าศาสนาพุทธนะศาสนาพุทธนี่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาที่แต่งแต้มเติมแต่งขึ้นมาใหม่ไม่ได้บัญญัติสิ่งที่ไม่มีให้มีศาสนาพุทธท่านกล่าวว่าศาสนาพุทธนี้เป็นศาสนาแห่งสัจธรรมความจริงเห็นไหมแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจะนับถือศาสนาไหนก็ตามจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่นะจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูลัทธิใดก็ตามจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็ตามทุกสภาวะจิตย่อมทุกข์ย่อมมีโลภมีโกรธมีหลงมีอิจฉาริษยามีหมดหัวจิตหัวใจตรงนี้
มีความกลัวความกังวลใจ จะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็ตาม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีสิ่งนี้ทุกคนมีสิ่งนี้ทุกสรรพสัตว์มีสิ่งนี้จะอยู่ภพไหนชาติไหนก็ตามเถอะมีสิ่งนี้หมดเพราะสิ่งนี้คือสัจธรรมนะหรือเรียกว่าอวิชชาหรือเรียกว่ากิเลสมันครองหัวจิตหัวใจทุกดวงทุกเหล่าสรรพสัตว์นะมันไม่ยอมปล่อยให้เราสรรพสัตว์เหล่านี้ออกจากบ่วงของมันได้นะต้องตกอยู่ภายใต้วัฏฏะวังวนวนอยู่ในภพในชาติเหล่านี้นะบางคนก็บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงทำไมเกิดมาแล้วระลึกชาติไม่ได้จำไม่ได้ถ้าระลึกชาติได้คงดีเนาะคงไม่ทำบาปเขาว่าเคยได้ยินมาแล้วว่าถ้ามันระลึกชาติได้แล้วมันจะวุ่นวายตายหาเลยเพราะกิเลสไม่ได้หมดไปจากหัวใจหัวใจนี่เกิดมาอูแม่จำความได้ปุ๊บก็จะไปถามเอาลูกเอาเมียมันคืนละทีนี้ถ้ามันจำได้นะไปถามเอาสมบัติเองสมมติว่าถูกคนนี้ฆ่าก็ไปตามหาแล้วทีนี้ผมว่ามันยิ่งทุกข์กว่าเดิมอีกใช่ยิ่งจะมีแต่ทุกข์ยิ่งจะวุ่นวายบางคนก็บอกว่าถ้าสัตว์พูดได้ก็คงดีเนาะถ้าหมามันพูดได้แมวมันพูดได้สัตว์มันพูดได้ก็คงดีมากเลยเราว่าแค่มันเห่าเฉยก็ยังจอดรถตีมันนะ ถ้ามันพูดได้มันจะขนาดไหนสมมุติว่าขับรถผ่านเนี้ยหมามันเห่าเงี้ยถ้าเปรียบไอ้ที่มันเห่าไอ้ควายเงี้ยยังไม่จอดรถยิงหมาเหรอนี่ถ้าจะเอาตรรกะความคิดตนนี่มันวุ่นวายไปหมดถ้ามันพูดได้นี่คงได้แต่งงานกับหมากับแมวไปแล้ว จริงๆเพราะกิเลสไม่ได้หมดไปนี่ต่อให้รู้เรื่องเหล่านั้นก็ตามเถอะกิเลสไม่ได้หมดไปเลยกิเลสยังครองหัวจิตหัวใจยังเต็มหัวจิตหัวใจอยู่ต่อให้ระลึกชาติได้กิเลสก็ยังเต็มหัวจิตหัวใจอยู่ยิ่งจะวุ่นวายไปกันใหญ่เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำลายปะหารกิเลสลงได้ในจิตในใจตนนี้อันดับแรกต้องรู้จักสิ่งแรกเลยที่ควรรู้จักคือทุกข์ทุกคนมีทุกข์อยู่แล้วแต่ไม่รู้จักทุกข์นี่สิมันน่าอัศจรรย์ใจมากเลยทุกคนมีทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์คนที่รู้จักทุกข์รู้จักว่าตนทุกข์และมีจิตสำนึกพาตนออกจากทุกข์หรือเรียกว่าความกตัญญูต่อตนเองขึ้นมาโอ้นี่เราทุกข์แล้วเกิดความรักอยากพาตนพ้นออกจากความทุกข์นั้นได้จึงค่อยมาศึกษาตนนั่นพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นก็เปรียบเสมือนว่ามีดวงตาเห็นธรรมดวงแรกปรากฏขึ้นแล้วนะเหมือนเรารู้ตัวว่าเราร้อนเนี่ยถึงพาตัวเองเข้าร่มตอนนี้เราจมอยู่ท่ามกลางทะเลมหาสมุทรแต่เราไม่รู้จักเลยว่าเราจะจมอยู่ท่ามกลางทะเลนั้นเหมือนลืมตาขึ้นมานี่มองไม่เห็นฝั่งอะไรทั้งนั้นนะล่องลอยอยู่เคว้งคว้างอยู่กลางทะเลมหาสมุทรมองไปทิศไหนรอบด้านไหนก็มองไม่เห็นฝั่งหมดหนทางที่จะว่ายไปไม่รู้จะไปเดินไปทิศทางไหนนั่นเขาเรียกว่าผู้ที่หลงลุ่มหลงถูกอวิชชาครอบงำจิตมีแต่อวิชชาครอบงำจิตมีแต่ความไม่รู้ว่ามาจากไหนและไม่รู้ว่าจะไปไหนเราเชื่อว่าทุกคนมีคำถามอยู่ในใจว่าเรานี่เกิดมาทำไมตายแล้วจะไปไหนทุกคนมีคำถามนี้อยู่แล้วถามไปเถอะถามไปทั้งชีวิตก็ไม่ได้คำตอบหรอกไม่มีทางได้คำตอบไปศึกษาเถอะต่อให้ศึกษาจนจบตู้พระไตรปิฎกก็ไม่มีทางได้คำตอบหากไม่ลงมือปฏิบัติมันเหมือนกับคนที่อ่านฉลากยาแล้วไม่กินยาโรคนั้นก็ไม่ได้หายไปไหนรู้อยู่ว่ายานี้แก้โรคนี้แต่ไม่เคยกินเลยไม่เคยตักชิมเข้าปากไม่เคยหยิบเข้าปากตัวเองเลยเพราะฉะนั้นโรคนั้นจึงหายไปไม่ได้
บางคนไม่ต้องอ่านหรอกฉลากยานั่นน่ะแค่หมอสั่งว่าเอากินยานี้กินเลยหลังอาหาร เช้าเย็น ไม่รู้เลยซ้ำว่ามันคือยาอะไรแต่หมอสั่งให้กิน คนประเภทนี้จะหายเหมือนพระพุทธเจ้าบอกเอาปฏิบัตินะปฏิบัติไปเลยไม่ต้องรู้หรอกว่ามันจะได้อะไรนั่งดูลมเข้าออกอย่างเงี้ยปฏิบัติอานาปานสติ ฝึกเฝ้าดูลมสังเกตลมทำขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำนะสักวันหนึ่งคนประเภทนี้นะคนประเภทที่ทำอยู่ไม่ขาดวันหนึ่งก็ย่อมประจักษ์ผลย่อมประจักษ์ในจิตในใจอยู่แล้วนะพอทวนกลับไปเมื่อก่อนหุ้ยทำไมความโลภเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงรู้สึกว่าความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันลดลงอย่างมหาศาลมากจากเคยอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ลดลงมากลายเป็นพออยู่นะอยู่เฉยๆก็พออยู่ผลมันเกิดขึ้นอยู่แล้วกับนักปฏิบัติภาวนาส่วนนักอ่านมีแต่ความจำเพียงอย่างเดียวใช้ไม่ได้ต้องอาศัยความจำที่อ่านมานั้นมาฝึกตนด้วยถึงจะใช้ได้ไม่ใช่ว่าเราจะไปรู้ธรรมะในตัวหนังสือนะแม้แต่ครูบาพูดอยู่เนี่ยก็เป็นแค่การศึกษาเท่านั้นยังไม่ใช่การปฏิบัติผู้ฟังก็เพียงแค่การกำลังศึกษาจากครูบาอยู่เท่านั้นเหมือนครูบากำลังอ่านตำราให้ฟังหรืออ่านประสบการณ์ชีวิตครูบาให้ฟังอ่านแนวทางในการปฏิบัติของครูบาให้ฟังแต่จะไม่เกิดผลถ้าเราไม่เอาสิ่งที่กำลังศึกษาอยู่นี้ไปพิสูจน์คือไปนำไปปฏิบัตินะบุคคลใดฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติย่อมเกิดผลเกิดประโยชน์กับตนเข้าให้มันถึงทุกข์เห็นทุกข์หรือยังล่ะ เห็นทุกข์หรือยังกลัวทุกข์หรือยังเกลียดทุกข์หรือยังอยากพ้นออกจากทุกข์หรือยังหรือจะรอให้มันมาทุกข์มาเสียบจนถึงหัวจิตหัวใจบางคนนี่ทุกข์ทนไม่ไหวฆ่าตัวตายเห็นไหมเพราะของมันไม่เคยทนทุกข์ไม่เคยฝึกไม่เคยหัดไงถ้าจิตมันตายเนี่ยกายตายเลยนะบอกไว้ก่อนถ้าใจมันตายเนี่ยพึ่งเดียวมันตายเลยถ้าจิตมันไม่ตายต่อให้ร่างกายมันนอนสมอยู่บนเตียงมันก็เฉยสบายเขาเรียกว่าใจมีที่อยู่เพราะรู้แล้วว่าสังขารนี้ร่างกายนี้ไอ้ก้อนธาตุก้อนนี้เป็นเพียงแค่เครื่องอาศัยเท่านั้นเห็นไหมมันเป็นแค่ของอาศัยไม่ใช่ของที่เราจะพึ่งพิงได้ตลอดเวลาแต่เป็นของอาศัยชั่วคราวเท่านั้นแต่ใจเนี่ยหากใจมันมีบ้านเขาเรียกว่าเรือนของใจที่สร้างไว้ดีแล้วต่อให้ร่างกายนี้ทุกข์ทรมานแค่ไหนมันก็พออยู่นี่ให้เรารู้ว่าอย่างนี้นะมีคำถามไหมเปิดพัดลมหน่อยร้อนคำถามแรกนะครับของคุณสิทธาโยมปฏิบัติธรรมนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ2 ชั่วโมงจนแฟนโยมมีปัญหาโยมควรทำอย่างไรครับครูบาเราก็ต้องดูด้วยนะดูตอนนี้เราเขาเรียกว่ามีพันธะมีความผูกพันนะก็ต้องดูด้วยหากยังอยู่กับเขาอยู่กับแฟนอยู่ก็ต้องดูเราต้องทำหน้าที่ของเราด้วยนะควรแบ่งเวลาให้มันถูกในการปฏิบัติบอกปฏิบัติอย่างนั้นมันก็พอได้อยู่แต่มันไม่เต็มร้อยมันไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้เหมือนเหยียบเรือ2 แคมนะจะไปหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้นะเพราะมีกรรมมีภาระมีพันธะผูกพันมันเหมือนไม้ที่มันเปียกน้ำมันก็จุดไฟไม่ติดชั้นใดชั้นนั้นมันก็เพียงแค่ได้ทรงไว้นะทำบุญทำทานรักษาศีลไปบ้างภาวนาไปบ้างก็พออยู่สำหรับเพศคฤหัสถ์สำหรับผู้ที่ต้องการพ้นออกจากทุกข์มันต้องหนีจากตรงนั้นนะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเข้าถึงคำว่าพรหมจรรย์ผู้ที่มีพรหมจรรย์เป็นเครื่องอยู่เท่านั้นถึงจะสามารถบรรลุถึงธรรมะขั้นละเอียดได้
หากยังครองเพศคฤหัสถ์อยู่ไม่มีทาง มีแต่วาทะเท่านั้นนะที่บอกว่าโยมก็สามารถบรรลุธรรมได้แต่คนพูดก็เป็นนักบวชทั้งนั้นนะครูบาอาจารย์เขาบอกว่าโยมก็สามารถบรรลุธรรมได้ แต่คนพูดก็เป็นนักบวชเขาไม่เห็น ก็มาบวชกันหมดเหมือนกันนี่นะถ้าว่าบรรลุธรรมได้ทำไมไม่อยู่บ้านล่ะงั้นครูบาก็คงไม่มาบวชหรอกคงอยู่บ้านแล้วคงปฏิบัติอยู่บ้านแล้วขนาดเราไม่มีพันธะนะเราบอกว่ามันสถานที่ไม่เหมาะสมสภาวะก็ไม่เหมาะสมเครื่องอำนวยก็ไม่เหมาะสมกลุ่มสังคมก็ไม่เหมาะสมมันคุยกับใครไม่ได้หรอกถ้านักปฏิบัติจริงๆมันอยู่ไม่ได้มันต้องออกมาอยู่ในกลุ่มสังคมที่เขาปฏิบัติเท่านั้นนี่แหละให้พิจารณาดูจากคุณคินคุณจีพีครับน้อมกราบครูบาเจ้าค่ะได้ฟังครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าค่าศึกของฌานคือเสียงฉะนั้นเวลาฝึกสมาธิหากเปิดฟังทำไปด้วยผิดถูกประการใดกับเมตตาชี้แนะเจ้าค่ะไม่ผิดนะเปิดฟังธรรมะไปด้วยแต่ถ้าจะนับเป็นองค์ของฌานเนี่ยนะฟังไปด้วยแล้วฟังธรรมไปด้วยเจริญสติไปด้วยเป็นการเจริญฌานไม่ใช่การเข้าฌานนะเพราะฉะนั้นการเจริญฌานเสียงจึงไม่เป็นข้าศึกสำหรับฌานจึงไม่มีอุปสรรคในการเจริญนะหากมีสติรู้อยู่มีสติระลึกรู้อยู่ในการฟังนั่นก็เป็นการเจริญสติมีสติระลึกรู้อยู่ในการดูลมหายใจนั่นก็เป็นการเจริญสติเขาเรียกว่าเจริญฌานไม่ได้เข้าฌานแต่สำหรับจะเข้าสู่สภาวะฌานนะแน่นอนว่าเสียงเป็นข้าศึกเสียงเป็นข้าศึกเพราะฉะนั้นสถานที่ต้องสงบสงัดวิเวกต้องมาอยู่วัดอยู่ในป่าในเขาคำว่าวัดนี่คือที่สงบในเมื่อข้างนอกสงบแล้วต้องทำข้างในให้สงบด้วยสถานที่ข้างนอกสัปปายะดีแล้วสงบดีแล้วสถานที่ข้างในก็ต้องสงบสงบจากอะไรล่ะสงบจากสังขารความคิดปรุงแต่งทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงให้มีสติระลึกรู้ลมเข้าลมออกหากมันคิดท่านจึงสร้างอุบายคำบริกรรมขึ้นมาที่เรียกว่าพุทโธนะถ้ามันจะคิดก็ให้มันคิดเพียงแค่พุทกับโธเท่านั้นจะไม่ให้มันปรุงไปเป็นเรื่องเป็นราวได้อาศัยสัญญาพุทโธเป็นเหยื่อตะล่อมจิตเป็นเหยื่อล่อจิตเป็นเครื่องระลึกรู้ของสติแนบชิดติดกับลมเห็นไหมก็เพราะอะไรก็เพราะไม่ให้มันคิดวุ่นวายไปอดีตคิดไปอนาคตให้มันคิดอยู่เพียงแค่ปัจจุบันเท่านั้นทีนี้พอจิตจะเจริญเข้าสู่สภาวะของฌานคำบริกรรมนั้นก็จะขาดหายไประลึกไม่ได้เห็นไหมแม้แต่สัญญาคำบริกรรมมันก็จะทิ้งไประลึกไม่ได้หรอกเพราะสัญญานั้นก็เป็นเครื่องที่เป็นเขาเรียกว่ามันหยาบเกินไปนะมันหยาบเกินไปมันเป็นสิ่งที่จิตละเอียดแล้วมันจะเห็นว่าคำบริกรรมนี้ก็หยาบเกินไปหรือพูดง่ายๆคือว่าจิตกำลังจะสลัดสัญญาทิ้งนะจึงระลึกได้บ้างไม่ได้บ้างจนท้ายที่สุดคำบริกรรมนั้นขาดสะบั้นไปไม่มีแต่ความรู้เด่นอยู่ในลมเท่านั้นลมเข้าลมออกรู้เพียงแค่ลมเข้าลมออกเห็นไหมว่าจิตสลัดสัญญาทิ้งไปแล้วนะสังขารปรุงแต่งไม่มีแล้วตอนนั้นมีแต่การรู้เห็นตามความเป็นจริงรู้แค่ลมเข้าลมออกตามความเป็นจริงจิตตั้งเด่นอยู่ในลมเรียกว่าอยู่ในปัจจุบันทีนี้แม้แต่ลมนั้นก็หยาบเกินไปนี่คือจิตจะเข้าสู่สภาวะฌานจะเข้าฌานแล้วนะจะเข้าไปสู่ความสงบอันละเอียดแล้วนะแม้แต่ลมนั้นก็หยาบเกินไปสำหรับจิตลมนั้นจึงเหมือนมีบ้างไม่มีบ้างเหมือนไม่หายใจนะเชื่อว่าหลายคนเป็นภาวนาไปภาวนามาลมนี้หายลมหายไปเลยนั่นเพราะอะไรเพราะจิตจะสลัดทิ้งคำว่ารูปหรือเรียกว่าทิ้งกายความรู้สึกทางกายจะไม่ปรากฏลมหายใจจะไม่ปรากฏหายไปหมดเวทนาของกายก็ไม่ปรากฏที่นี่เวลาไม่มีในนั้นไม่มีเวลาตั้งอยู่ในนั้นในเมื่อกายนี้จิตสลัดทิ้งเห็นไหมรูปทิ้งไปเวทนาไม่ปรากฏคือจิตทิ้งไปแล้วเวทนาก็ไม่ปรากฏสัญญา
ก็ไม่ปรากฏไม่มีภาพใดๆปรากฏขึ้นเท่านั้นมีแต่ความรู้อยู่อย่างนั้นสังขารปรุงแต่งก็ไม่ปรากฏมันปรากฏไม่ได้ร่างกายไม่มีนะเวทนาของกายย่อมไม่มีเพราะไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีนะลมขาดสะบั้นไปสัญญาไม่มีจิตทิ้งสัญญามันจะเอาภาพเอาเสียงเอาเรื่องราวต่างๆมาปรุงต่อย่อมไม่ได้เพราะความจำมันไม่มีแล้วจิตทิ้งไปแล้วมันจะมาปรุงเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้หรอกฮะสลัดทิ้งหมดเห็นไหมเรียกว่าจิตเป็นอิสระจากขันธ์ชั่วขณะหนึ่งมีแต่ความรู้ที่เด่นอยู่ในภวังค์นั้นความรู้สึกทางกายนี่ไม่มีหรอกถ้าเป็นฌานนับองค์ฌานขึ้นไปตั้งแต่ความรู้สึกทางกายนี้ขาดสะบั้นไปมีความรู้ปรากฏอยู่ในแสงนั่นเข้าไปถึงอรูปเขาเรียกว่าเข้าไปถึงรูปฌานนะหรือเรียกว่าพรหมมีแสงสว่างจิตของพรหมจะอยู่ในความสว่างไสวมีแต่ความสว่างไสวเป็นเครื่องระลึกรู้ของจิตนะแต่อย่าลืมนะว่าร่างกายนี้ต้องขาดไปด้วยเหลือแต่สภาวะรู้อยู่ในแสงสว่างนั้นอยู่ในจักรวาลเวิ้งว้างล่องลอยอยู่ในอวกาศนะอยู่ในห้องใสๆนี่เรียกว่าเข้าไปสู่จิตของพรหมเป็นอย่างนั้นทีนี้แสงสว่างนั้นก็ไม่ปรากฏความมืดก็ไม่ปรากฏความสว่างก็ไม่ปรากฏนะความมืดไม่ปรากฏความสว่างไม่ปรากฏแต่มีความรู้เด่นอยู่ในภวังค์นั้นแต่มีความรู้อยู่เวลาไม่มีอยู่ในนั้นนั่งอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะนั่งข้ามวันแต่ความพอออกมาปุ๊บเหมือนแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าเวลาที่นั่งนะฟาดไปเป็นวันเลยลืมตาขึ้นมานี่จิตที่มันเข้าถึงคำว่าอัปปนาสมาธิออกมานี่อัศจรรย์ใจมากตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบความสุขอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ยทุกคนจะอุทานคำนี้คำเดียวเหมือนกันหมดบอกเลยว่าไม่มีความสุขบนโลกใบนี้เทียบเท่าความสงบนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้อยู่แล้วว่าความสุขใดไม่เท่าความสงบเหมือนรสของกามเนี่ยความสุขของกามโลกกามคุณที่เราแสวงหากันอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้เศษเสี้ยวของความสงบนี่แค่ความสงบยังขนาดนี้นะแล้วรสชาติของนิพพานจะขนาดไหนเป็นอิสระจากทุกสรรพสิ่งเห็นไหมนี่จริงโอ้ยทีนี้ใครมาถึงจุดนี้ได้นะใครเข้ามาถึงจุดนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ายังไงมันก็ยังต้องอยากบวชอยู่แล้วอยากได้อยากแสวงหาจุดนี้เชื่อแล้วเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วถึงจะยังไม่เชื่อทั้งหมดแต่เชื่อแล้วพร้อมจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นะไม่ลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์จะทำชั่วทำไม่ได้วะทำไม่ได้ไม่มันจะไอ้นี่มันมีอยู่เราเคยได้อยู่มันจะเกิดความรู้สึกประเภทนี้ขึ้นไหมเนี่ยจะเริ่มเหยียบเรือสองแคมแล้วถ้าเป็นคฤหัสถ์ญาติโยมนะจะไปซ้ายก็ไม่ได้จะไปขวาก็ไม่ได้จะไปทางโลกก็ไม่สุดจะไปทางธรรมก็ไม่สุดมันต้องตัดสินใจเลือกสักทางหนึ่งนะมันถึงจะใช้ได้จากคุณจีรลักษณ์ครับกล่าวนมัสการครูบาเจ้าค่ะเมตตาช่วยสอนการดูลมยาวสั้นและลมปกติในขณะนั่งภาวนาด้วยเจ้าค่ะหาที่เงียบๆนะหาที่เงียบๆอย่าไปทำก่อนที่เราจะนอนมันง่วงเปิดไฟไว้ไม่ต้องปิดไฟหรือว่านั่งในที่สว่างก็ได้หาที่เงียบๆหาสถานที่ที่เหมาะสมกับเราดูดีๆนั่งให้มันตัวตรงๆนะไม่เก่งเกินไปแล้วก็ไม่สบายเกินไปอย่าเอาหลังให้พิงสิ่งใดทั้งนั้นสำหรับผู้ฝึกดูลมใหม่ๆกำหนดนะสำรวจการนั่งท่านั่งตัวเองให้มันเรียบร้อยกำกับจิตกำกับใจด้วยเอาละ
ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะปฏิบัติบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งความสงบความคิดต่างๆที่เป็นอดีตเป็นอนาคตการงานต่างๆสิ่งกังวลใจต่างๆจะขอวางไว้ก่อนต่อไปนี้จะมุ่งไปสู่ความสงบขอรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมที่พระพุทธองค์ทรงได้รู้ได้เห็นเขาเรียกว่าเตรียมใจเป็นการเตรียมจิตเตรียมใจให้รู้ว่าต่อไปนี้เราจะทำสิ่งนี้นะไม่ใช่อยู่ดีๆไปนั่งปึกลงเลยเขาเรียกว่ากล่อมจิตกล่อมใจก่อนหายใจเข้าลึกๆยาวๆจนสุดปอดแล้วกั้นไว้สักนิดนึงกำหนดรู้อยู่แล้วก็ผ่อนลมนั้นออกมายาวๆจนสุดปอดเอาความรู้นั้นตามลมเข้าตามลมออกสัก10 ลมหายใจเนี่ยด้วยมีความรู้ตามดูลมนั้นนะเฝ้าสังเกตอาการของลมนั้นทีนี้ก็หายใจสั้นๆทีนี้หายใจเข้าสั้นๆออกสั้นๆอย่างนี้เอาความรู้นั้นตามดูมีสติจดจ่ออยู่ในลมนั้นทำไปสักระยะหนึ่งจนสุดกำลังกำหนดรู้อยู่กำหนดดูลมนั้นอยู่ทีนี้พอหายใจเข้ายาวแล้วหายใจออกยาวแล้วทีนี้หายใจปกติหายใจเป็นเหมือนเราหายใจธรรมดาทุกวันเนี่ยเหมือนตลอดเวลาที่เราหายใจแล้วก็ความรู้นี่แนบกับลมเข้าไปแนบเข้าแนบออกแนบเข้าแนบออกหากมันยังคิดอยู่ให้รู้ว่ามันคิดพอรู้ว่ามันคิดปุ๊บให้กลับมาที่ลมหายใจอย่าไปสนใจว่ามันคิดเรื่องใดทั้งนั้นแค่รู้ว่าคิดหรือรู้แค่ว่าคิดแล้วนี่คิดก็ได้บางคนก็บอกคิดหนอก็ได้ใช้ได้หมดไม่ผิดคิดให้รู้ว่าคิดเท่านั้นแล้วกลับมาที่ลมมาจดจ่ออยู่ในลมเท่านั้นเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ไปคิดอีกก็กลับมาที่ลมอีกเดี๋ยวมันก็ไปคิดอีกกลับมาที่ลมอีกใหม่ๆมันจะมีกำลังอยู่ความคิดมันจะมีกำลังมากมันจะอยากคิดให้เราเพ่งจดจ่ออยู่ในลมนั้นรู้ว่าลมเราหายใจเข้าไปถึงไหนหายใจออกไปถึงไหนตามรู้ตามดูลมนั้นเฝ้าสังเกตอาการของลมฝึกอย่างนี้เริ่มสมมติว่าเราทำไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยให้มันได้สักครึ่งชั่วโมงวันต่อมาก็ต้องฝืนไปให้มันได้สัก35 นาที40 นาทีอย่าให้มันลดลงมานะให้มันพัฒนาเพิ่มขึ้นไปพอมันมีเวทนาอะไรเกิดขึ้นหรือมันเกิดความขี้เกียจเกียจค้านให้รู้ว่านี่กำลังเกียจค้านอยู่กำลังเลิกขี้เกียจอยากจะเลิกทำฝืนมาอีกหน่อยนึงใช้การฝืนทีละเล็กทีละน้อยการฝืนทีละเล็กน้อยเป็นการขัดจิตขัดใจเรียกว่าเป็นการขัดนิวรณ์ขัดใจตนที่มันอยากเลิกทำอยากเลิกปฏิบัติผู้ใหม่ควรทำอย่างนี้เคล็ดลับสำคัญคือต้องทำตลอดทำต่อเนื่องทำทุกวันอย่าให้ขาดเหมือนเรากินข้าวนะเหมือนเรากินข้าวเหมือนเราอาบน้ำอย่าให้มันขาดทำทุกวันนี่คือเคล็ดลับสำคัญของนักปฏิบัติไม่ใช่ว่าทำหยุดนะทำให้มันได้ทุกวันขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำเพราะการปฏิบัติตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่สิ่งอื่นเลยนี่คือการสะสมสมบัติของใจเรากำลังสร้างสมบัติเรากำลังสร้างเรือนของใจเราเราสร้างแต่เรือนข้างนอกเนี่ยสร้างบ้านสร้างเรือนเนี่ยเพียงแค่คุมหัวคุมกายนี้เท่านั้นแต่อย่าลืมนะว่าร่างกายนี้อยู่ได้ไม่เกิน100 ปีไม่เต็มที่ก็120 ปียังไงก็ตายแต่เราต้องสร้างสมบัติข้างในเราด้วยเราหาเงินหาทรัพย์สมบัติมาทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเลี้ยงกายนี้เพื่อให้กายนี้ไม่ลำบากเราอาศัยกายนี้ที่ไม่ลำบากนี่แหละที่มันยังมีสุขภาพมีธาตุขันธ์ที่มันยังดีมีความเป็นอยู่ที่ดีอยู่เพื่อพัฒนาใจมันควรเป็นอย่างนี้มนุษย์โลกเราชาวโลกเราคนที่เรียกว่าตัวเองว่าคนควรเป็นอย่างนี้แต่นี่อะไรเอาร่างกายไปทรมานเพื่อหาเงิน
เอาเงินนั้นมาเลี้ยงใจ มันตลปัดมันวุ่นวายมันวิปัสวิปลาสไปหมดแล้ว ยุคสมัยนี้แล้วคนส่วนใหญ่ 99%เป็นอย่างนั้นนะ จากคุณศักดิ์ชัยครับ เล่าประวัติครูบาให้ฟังหน่อยครับ โอ้ ครูบาเป็นคนที่ไหน ไม่ค่อยเล่าก็ได้นะประวัติครูบาว่าการเล่าประวัติครูบานี่ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ยังไม่เหมาะสมเล่าไปมันก็จะเป็นการเหมือนอวดอ้างตนนะเดี๋ยวได้เล่าแน่นอนละเดี๋ยววันใดวันหนึ่งจะเล่าให้ฟังคอยติดตามแล้วกันนะในวันใดวันหนึ่งเราจะเล่าให้ฟังในประวัติของเรานี่ในการปฏิบัติของเราว่าเป็นมาอย่างไงทั้งหมดทั้งมวลครอบครัวเราเป็นอย่างไงเอาตั้งแต่เกิดนู่นก็ได้ แต่ว่ารอเวลาก่อนรอเวลาที่มันเหมาะสมก่อน จากคุณมินตาครับ เกิดเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเองแล้วเสียใจน้ำตาไหลอาลัยใจหายเกิดทุกข์ขึ้นมาปฏิบัติมาสักพักใหญ่ นี่ครั้งแรกที่เห็นจิตจะยอมรับไหมค่ะว่าไม่มีตัวตนเพราะตอนนั้นมันไม่อยากปล่อยค่ะ ถ้าจิตเห็นว่ากายนี้เป็นของไม่เที่ยงผลของมันคือมันจะไม่อาลัยอาวรณ์ในกายนี้สักเท่าไหร่มันเหมือนเราจะรู้ว่ากระโถนไปเนี่ยมันมีอยู่ตอนนี้มันมีก็ไว้ใช้อยู่ แต่ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องผุต้องพังไปแต่ไม่ใช่ว่าเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราแล้วเราปล่อยปละละเลยไม่ใช่เราเห็นว่าจิตที่เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราเพราะเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของอาศัยได้ถาวรเป็นของอาศัยชั่วคราวเท่านั้นจิตจะแสวงหาความมั่นคงขึ้นไปอีกว่าแล้วอะไรล่ะเป็นสิ่งที่พึ่งได้นั่นคือผลของการเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราจริงๆพอเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราจริงๆนะทีนี้มันก็ไม่ดิ้นรนแสวงหาอะไรมาบำรุงบำเรอกายนี้ให้มากเท่าไหร่นะเอาเพียงแค่เป็นอยู่นะยกตัวอย่างผลของคนที่รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่เรามีคนป่วยนะมีคนป่วย2 คนป่วยเป็นโรคเดียวกันเป็นเหมือนกันทุกประการเลยคนแรกอยากหายไปหาหมออยากหายไม่อยากตายเนี่ยคนแรกหมอก็รักษาเหมือนกันแต่ทุกข์มากเพราะอยากจะหายไม่อยากตายกุ้มจิตกุ้มใจนี่คนแรกไอ้คนที่2เนี่ยป่วยเหมือนกันก็ไปหาหมอเหมือนกันเห็นไหมตายก็เอาหายก็เอาเนี่ยคนประเภทที่2นี่คือเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราจริงๆแต่ใจไม่ทุกข์ไอ้คนแรกเนี่ยทุกข์ซ้ำซากเขาเรียกว่าทุกข์ไม่ได้ทุกข์แต่กายแต่ใจทุกข์ด้วยพอกายทุกข์ใจก็ทุกข์นั่นคือคนที่ไม่เคยฝึกอบรมจิตอบรมใจเลยส่วนคนที่ฝึกจิตฝึกใจไว้ดีแล้วจิตใจมีบ้านมีเรือนที่ดีแล้วพอกายมันทุกข์ก็เห็นว่ามันเป็นธรรมดามันเป็นของมันอย่างนั้นเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติไม่ตายสิแปลกเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วคนที่ไม่ตายคนที่เห็นว่ามันเป็นธรรมดาจึงไม่กังวลใจกับสิ่งที่มันเป็นธรรมดาอย่างนั้นเพราะเห็นความจริงมาแล้วเหมือนคนที่รู้ว่าพระอาทิตย์มันขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกตื่นเช้ามามันก็ไม่ทุกข์มันเข้าใจสบายแต่คนที่ไม่ยอมรับว่าพระอาทิตย์มันขึ้นทางทิศตะวันออกอยากให้พระอาทิตย์มันขึ้นทางทิศตะวันตกตื่นเช้ามาทุกวันคนประเภทนี้จะทุกข์ตลอดเหมือนคนที่ไม่อยากตายนั่นแหละไม่ยอมรับในความตายว่าเป็นของธรรมดาอย่างนั้นมันเป็นของจริงอย่างนั้นเป็นสัจธรรมอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหลือเกินพอเจ็บป่วยขึ้นมาหน่อยก็เริ่มกังวลใจแล้วนั่นไม่จะต่างจากคนที่อยากให้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกตรงไหนไม่ต่างกันหรอกเพราะเราไม่เข้าใจความจริงหากคนที่เข้าใจสัจธรรมความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราจริงๆจะไม่เดือดร้อนกับกายเลยตอนนี้มันยังดีอยู่ก็รักษามันไว้พอมันเจ็บป่วยขึ้นมาก็ยังวะมันเป็นในสันนิธินะภาษาอีสานมันเป็นของอย่างนั้นหรือเรียกว่าสักแต่ว่าหรือเรียกว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละเช่นนั้นเองเข้าใจก็ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายรักษาไปตามอาการไปตามเหตุปัจจัย
หายก็เอาตายก็เอาแต่ใจนี่มีบ้านมีเรือนอยู่เห็นไหมนี่คือผลของมันเป็นอย่างนั้นนะลองไปสำรวจตัวเองดู อันนี้กิเลสยังอะไรอยู่ครับยังอะไรร่างกาย มันต้องเห็นอย่างนั้นก่อนละถูกต้องแล้ว มันต้องเห็นเกิดความสลดสังเวชอย่างนั้นแหละเพื่อที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ให้ได้ ถูกต้องนะนี่เสริมปัญญาเขาให้นะลองไว้พินิจพิจารณาดูสิ่งนี้เราจะเข้าใจกับสภาวะธรรมเรามากขึ้น ให้เจริญสติเจริญอานาปานสติให้ยิ่งขึ้นไปอีกสมควรบวชแล้วนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครูบาว่านะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว สมควรบวชแล้ว จากคุณปิติครับกราบนมัสการครูบาเรียนสอบถามหนทางที่เราฝึกจนสิ้นคิด ผมฝึกดูลมไม่ปรุงแต่ง แต่มันคิดยังมีความคิดแวบเข้าก็พยายามวางความคิด เข้ามาดูลมต่อสักพักกลายเป็นเราคิดไม่ดูลมจิตปรุงแต่งต่อพอรู้ตัว กลับมาดูลมสลับไปมาแบบนี้พอสงบก็คิดอีกเป็นปีๆแล้วไปไกลสุดแค่ถึงลมละเอียดจนหมดลมก็ถอนออกมาไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยครับของหนทางเพิ่มครับ กำลังของสติเท่านั้นนะที่จะวัดผลของการปฏิบัตินะทีนี้ระหว่างที่เมื่อกี้ปฏิบัติในรูปแบบในการนั่งหลับตาดูในรูปแบบ ทีนี้นอกรูปแบบก็ต้องเฝ้าสังเกตความคิดด้วย แล้วก็อยู่กับลมให้ได้ด้วย ไม่ใช่ปฏิบัติแต่ในการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเท่านั้นการปฏิบัติที่แท้จริงคือปฏิบัติจิตไม่ใช่ปฏิบัติกายเพียงอย่างเดียวนะไม่ต้องมานั่งหลับหูหลับตาก็ได้นะระหว่างทำการทำงานลืมตาอยู่แม้แต่ทำงานอยู่ก็สามารถดูลมได้รู้ลมเข้ารู้ลมออกเราจะเห็นความคิดเกิดขึ้นผุดผ่านผุดผ่านนะเราจะเห็นความคิดผุดผ่านผุดผ่านอยู่ตลอดเวลาเฝ้าสังเกตอาการของความคิดนะเห็นว่ามันคิดปุ๊บก็กลับมาที่ลมเห็นว่ามันคิดปุ๊บก็กลับมาที่ลมอย่ารังเกียจความคิดนะอย่าไปรังเกียจความคิดแต่ให้เข้าใจความคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนั้นมันย่อมคิดเวลากลับมาที่ลมปุ๊บความคิดก็จะดับลงไปนะสักพักมันเผลอสติปุ๊บก็จะกลับไปคิดอีกมันเป็นธรรมดาอย่างนั้นเพราะกำลังของสติเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดหรือควบคุมจิตไม่ให้คิดได้ยิ่งสติมีกำลังรู้ลมเข้าออกมากเท่าไหร่ตัวครูบาเองเนี่ยฝึกจนสามารถรู้ลมเข้ารู้ลมออกได้ตลอดทั้งวันไม่เคยขาดแม้แต่ลมเดียวเว้นไว้แต่หลับเท่านั้นเราทำได้ถึงขนาดนั้นนะเราสามารถดูลมเข้าลมออกได้ตลอดทั้งวันเลยการเดินการเหินมีสติรู้ลมอยู่ตลอดเวลาความคิดไม่ปรากฏเลยจนคิดไม่ได้เลยเราจะเห็นว่าโอ้เพราะสติตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นยิ่งสติมีกำลังมากเท่าไหร่สังขารการปรุงแต่งจะไม่มีกำลังเลยหมดสิ้นไปเลยไม่มีความคิดผุดขึ้นมาเลยการปฏิบัติทั้งนอกรูปแบบและในรูปแบบต้องไปพร้อมๆกันเนี่ยลืมตานี่ก็ต้องดูลมเข้าลมออกอยู่ตลอดเวลามันคิดปุ๊บก็รู้ว่ามันคิดปุ๊บแล้วก็เฝ้าสังเกตความคิดว่ามันเกิดขึ้นมันดับมันเปลี่ยนไปเราจะเห็นว่าความคิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นมาเราก็ไม่ได้อยากให้มันคิดหรอกมันเกิดขึ้นมาเองหรือจะเรียกว่าความคิดนั้นเกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยของมันแล้วมันก็ดับเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันเห็นไหมเพราะว่ามีเหตุปัจจัยให้มันดับมันก็ดับอยากให้มันหยุดมันก็ไม่ได้หยุดนะบทมันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนของมันเองทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นสภาวะธรรมทั้งหมดเกิดขึ้นเองตามเหตุปัจจัยของมันและมันก็ทำลายตัวมันลงเองตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันเราเป็นเพียงแค่ผู้เฝ้าดูอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดับลงการมีสติระลึกรู้ดูอยู่เห็นเห็นอาการเกิดอาการดับเขาเรียกว่าเห็นความไม่เที่ยงหรือเห็นสัจธรรมความเป็นจริงนี่จิตจะเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลยนั่นอุปทานจะถูกถอนนี่ความยึดมั่นความที่เคยคิดว่าสิ่งนี้เป็นเราสิ่งนี้เป็นที่พึ่งได้ไอ้นี่เป็นสิ่งที่เราพึ่งได้จริงๆแล้วมันพึ่งไม่ได้จิตก็จะถอนออกโอ้ยของว่าเป็นตะชี้แตกนะถ้าจะพูดภาษาอีสานของไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวไม่มีแก่นสารสาระทีนี้มันจะพึ่งอะไรล่ะทีนี้มันก็ต้องฝึกมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจิตก็จะพึ่งลมหายใจนี่เป็นเครื่องระลึกนี่เอาตัวนี้ละเพราะตัวนั้นก็ไม่ประยุแล้วไอ้ความคิดเนี่ยเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวเห็นไหมทีนี้มันก็จะมาอยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่แค่นั้น
ฝึกจนมันรู้ลมเข้าลมออกตลอดทุกลมหายใจ ฝึกจนมันชำนาญในขณะนั้นเขาเรียกว่ามหาสติแต่เราจะเห็นเลยว่าความคิดนั้นก็ไม่ปรากฏขึ้น ไม่มีทำไมมันจะสิ้นคิดไม่ได้ล่ะนะวัดผลของนักปฏิบัติคือวัดที่สติตัวเดียวเท่านั้นสติมากสมาธิก็มากสมาธิก็มากปัญญามันจะสมาธิตัวนี้จะเป็นตัวที่เกิดปัญญาญาณขึ้นมาปัญญาแท้ขึ้นมาไม่ใช่ปัญญากับการคิดนึกนะทำขั้นโลกุตระธรรมนี่หรือว่าขั้นธรรมที่เรียกว่าปรมัตถธรรมเป็นธรรมที่เป็นสภาวะไม่ใช่เป็นเรื่องของภาษาไม่ใช่ปัญญาธรรมที่จำได้ท่องได้รู้ในภาษานั้นแต่เป็นปัญญาที่เห็นอาการตามความเป็นจริงเท่านั้นไม่เกี่ยวกับภาษาเลยไม่มีภาษาใดๆทั้งนั้นเห็นการเกิดดับทุกสรรพสิ่งนั่นเขาเรียกว่าญาณทัศนะของจิตได้เกิดขึ้นนะนี่เป็นขั้นปรมัตถธรรมต้องมาถึงจุดนี้ส่วนเรื่องของความเห็นนั้นเป็นเรื่องของปัญญาธรรมหรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเท่านั้นเป็นปัญญาเบื้องต้นที่อาศัยความคิดเพื่อเข้าไปถึงความคิดหรือเรียกว่าอาศัยความคิดเพื่อเห็นความคิดอาศัยการเห็นความคิดเพื่อพ้นออกจากความคิดมันเป็นขั้นเป็นภูมิของมันอย่างนั้นจากคุณราชภักดีครับอยากไปปฏิบัติแต่ติดภาระทางครอบครัวสามีไม่เข้าใจครูบาเคยฟังเทศขององค์หลวงตามหาบัวตอนนั้นยังไม่รู้จักศาสนาพุทธดีเท่าไหร่ถ้าจะพูดง่ายๆคือเราเป็นคนที่ศาสนาพุทธแต่ในบัตรเท่านั้นเราเป็นคนที่ไม่มีศาสนาเมื่อก่อนนี้ก็เลยศึกษาทุกศาสนาแต่ก็ไม่ได้คำตอบสักศาสนานะจนได้มายินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าว่าก็เกิดความสงสัยอยากรู้อยากเห็นอยากทดสอบอยากทดสอบอยากทดสอบอยากรู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนนั้นมันเป็นจริงไหมมันมีจริงไหมก็เลยศึกษาธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ครูบาเป็นคนที่โชคดีหน่อยที่ศึกษาธรรมสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่ากรรมฐานองค์ที่ครูบาศึกษามากที่สุดก็คือองค์หลวงตามหาบัวนะจนมีได้ยินกันหนึ่งมีโยมถามท่านว่าผมอยากบวชแต่ว่าแม่ไม่เข้าใจแต่ว่าผมอยากบวชมากผมควรทำอย่างไรหลวงตามหาบัวท่านตอบว่าช่างแม่มัน โอ้ถูกใจเรามากเลยเราก็ว่าแม่ไม่ได้พาเราไปนิพพานนี่ถ้าจะพูดเลยนะถูกแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ยังทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปบวชหรอกเมื่อก่อนนี้สมัยพุทธกาลนั้นก็ไม่ได้ขอพ่อแม่บวชนะจนมีคนมาอ้อนวอนขอว่าให้ได้รับอนุญาตจากครอบครัวซะก่อนท่านถึงบวชให้ได้ไหมไม่งั้นนี่จะไม่มีคนสืบทายาทแล้วพระพุทธเจ้าถึงต่อไปนี้ก็ให้ได้รับการยอมรับจากครอบครัวซะก่อนจากผู้เป็นบิดามารดาก่อนถึงออกบวชแต่ยุคก่อนนั้นก็ยังไม่มีนะใครอยากบวชก็บวชได้ปกติหลวงตามหาบัวท่านก็พูดอย่างนั้นนะช่างพ่อช่างแม่สิถ้าจะพูดในภาษาที่มันรุนแรงหน่อยนะแต่บางทีชาวโลกก็จะรับไม่ได้ก็จะหาว่าไม่กตัญญูอีกสมมุติว่าลูกนั้นไม่ดีมีแม่ไล่ไปบวชนะคนไม่ดีนี่มึงคือไปบวชนะมึงมาอยู่อย่างนี้ไปบวชพอลูกดีหน่อยก็ไม่อยากให้ลูกบวชก็มีนะบางทีพ่อแม่ก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันนะคนที่ไม่อยากให้ไปบวชก็เห็นแก่ตัวคนอยากไปบวชก็เห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวคนละอย่างอย่าไปโทษแต่คนอยากไปบวชว่าเห็นแก่ตัวเลยอยากให้เขาอยู่ด้วยก็เพราะมันเห็นแก่ตัวแหละมันถึงอยากให้เขาอยู่ด้วยเหมือนกันดูให้มันดีๆนะจะเห็นทั้งสองฝั่งนี้ต่างคนต่างเห็นแก่ตัวแต่การเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเพื่อเอาเห็นแก่ตัวอีกคนหนึ่งเพื่อสลัดออกมันต่างกันตรงนี้แต่ถ้าลองผัวเมียไม่ดีดูสิไม่เลิกกันแล้วล่ะ
ครูบาว่ามันจากตอนนี้มันก็ไม่จากเป็นมันก็จากตายเหมือนเดิมละคนแล้วแต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ทิ้งผัวไปบวชนะพาเขาไปทำบุญทำทานนะวิธีแก้ทำดีพาเขาไปทำบุญทำทานพาเขาไปวัดไปว่าทำดีแล้วหากมันเกินเยียวยาก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งมึงมาเจอกันทีหลังนะไม่ได้เจอมากันมาตั้งแต่เกิดนะผัวนี่ก็ได้ที่อ่อนยังแต่พอแต่แม่เขายังทิ้งมาบวชได้ถ้าจะเป็นภาษาครูบาเองนะขนาดพ่อแม่เราจังจากไปบวชได้นับภาษาอะไรกับแฟนให้มันเด็ดเดี่ยวหน่อยให้มันอาจหาหน่อยนักรบนะ ยิ่งดึงพ่อกับแม่เข้ามาวัดได้ ทีนี้นี่พ่อเราแม่เราก็เข้ามา พ่อเราก็บวชแล้วนะแม่เราก็มาแล้วมาอยู่วัดแล้วเห็นไหมเราไม่เคยชวนด้วย ไม่เคยชวนมาบวชด้วย ท่านเห็นการกระทำของเราท่านเห็นว่าเราเปลี่ยนไปเราพัฒนาขึ้น เป็นที่พึ่งของท่านได้จริงๆท่านก็มาเพราะท้ายที่สุดแล้วพอมันแก่ตัวลงไปมันเริ่มแสวงหาความมั่นคงที่แท้จริงนะระหว่างที่มันยังหนุ่มอยู่มันเพลิดเพลินอยู่ในวัยไงมัวแต่เมาอยู่ในวัยอยู่ในทรัพย์สมบัติอยู่ในภพนี้อยู่แต่พอแก่ตัวไปเริ่มว่าโหไม้ใกล้ฝั่งแล้วกูกำลังหาอะไรอยู่สมบัติที่ตัวเองหามาทั้งหมดเริ่มไม่มั่นคงแล้วทีนี้เนี่ยม้ากระจ้อนพวกม้ากระจ้อนม้าลำปางครูบาเรียก ขนาดใดลูกศิษย์หลวงตาที่เป็นระดับมหาเศรษฐีก็ยังบอกผมเลยว่า ตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะจัดสรรมรดกแล้วเริ่มแล้วครับอันนี้คือขนาดคนรวยมากๆแล้วนะครับใช่เขาเห็นความจริงไงเขาเห็นว่าสิ่งที่เขาหามามันพึ่งไม่ได้จริงมันพึ่งไม่ได้จริงมันต้องอาศัยร่างกายที่มันยังแข็งแรงอยู่ยังพอมีสติสตังอยู่มีทั้งสติมีทั้งสตังอยู่อาศัยสองสิ่งนี้มาฝึกใจมหาสมบัติของใจครูบาจะเรียกว่าเราเปลี่ยนสมบัติข้างนอกให้เป็นสมบัติของใจเข้าใจไหมเปลี่ยนเราเอาสมบัติข้างนอกไปแลกสมบัติของใจอย่างที่เราทำบุญทำทานเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเอาสมบัติข้างนอกเพื่อไปแลกเป็นสมบัติของใจไปเปลี่ยนเป็นบุญเข้าใจไหมที่เราทำบุญทำทานอยู่นั่นน่ะทำแล้วใจเกิดเบาเกิดความสบายเกิดความปิติยินดีเกิดความสุขเกิดการเบาใจขึ้นผลมันได้อยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนั่นเรียกว่าอาศัยสมบัติข้างนอกเปลี่ยนเป็นสมบัติของใจอาศัยร่างกายนี่คือสมบัติข้างนอกนี่ฝึกใจเปลี่ยนเป็นสมบัติของใจอย่าลืมนะว่าสิ้นกายนี้ไปเนี่ยมันเอาไปไม่ได้แล้วนะคนนักแข่งคนเดียวก็ไปไม่ได้ไม่มีทางสิ่งที่มันเอาไปได้คือสมบัติของใจเท่านั้นเรามีสมบัติของใจพอหรือยังล่ะเรารู้หรือยังว่าเราตายแล้วเราจะไปที่ไหนหรือยังมาจากไหนก็ไม่รู้จะไปไหนก็ไม่รู้ลืมยังลืมนะครับลืมว่าจะตายแล้วครับตอนนี้อย่าลืมนะว่ามันตายตายแน่นอนชีวิตมนุษย์ไม่ยาวเลยสั้นนิดเดียวเผลอแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้วครึ่งคนแล้วบางคนนี่ยังไม่ได้แก่หรอกตายก่อนเมื่อได้ยินได้ฟังนี้แล้วให้ขนขวายเอาอย่าปล่อยให้ทิ้งอย่าปล่อยวันเวลาสูญเปล่าเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยตายเปล่าสู้มาเหนื่อยกับการภาวนาดีกว่ายังพอจะเป็นอิสระจากความทุกข์ได้เป็นอิสระจากโลกนี้ได้เข้าถึงความเป็นอมตะอย่างแท้จริงเป็นผู้ไม่มาเกิดเพราะมันเกิดมาเนี่ยมันจึงทุกข์จากคุณต้นกิติพงศ์ครับผมอยากรู้ครับครูบาขณะครูอาจารย์อากาศร้อนครูยังต้องเปิดพัดลมเลยครับอันนี้น่าจะถามมาช่วงที่ไปเปิดพัดลมหรือเปล่าน่าจะเกี่ยวกับร่างกายมันไม่ใช่เราหรือเปล่าที่ครูบาเทศนะไม่พระอรหันต์พระพุทธอย่าว่าแต่พระอรหันต์เลยพระพุทธเจ้าท่านเดินมาเหนื่อยนะบอกอานนท์เราไม่ไหวแล้วอานนท์เราไม่ไหวแล้วอานนท์เธอจงปูผ้าลงตรงนี้เถิดพอพระอานนท์ปูผ้าลงปุ๊บพระพุทธเจ้าก็นอนพักอานนท์เรากระหายน้ำเหลือเกินเธอไปตักน้ำมาให้เราเถิดพระอานนท์ก็ไปตักน้ำให้พระพุทธเจ้าเข้าใจไหมมันเป็นธรรมชาติ
รือเราเข้าใจว่าพระอรหันต์นี่ไม่กินข้าวเหรอพระอรหันต์นี่ไม่หลับไม่นอนเหรอไม่เจ็บไม่ป่วยเหรอเราเข้าใจว่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้านี่เจ็บไม่เป็นป่วยไม่เป็นเหรอมีนะบางคนมาถามเราว่าครูบาเจ็บเป็นไหมเราบอกว่าเราปวดขี้เราก็วิ่งเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดามันน่าจะเกี่ยวกับที่ครูบาเทศเกี่ยวกับร่างกายมันไม่ใช่เรามั้งครับเพราะมันร้อน ครับ ก็ต้องเปิดพัดลมเป็นธรรมดาถ้ามันใช่เราต้องสั่งมันไม่ร้อนได้แล้ว ใช่ อันนี้มันสั่งไม่ได้ไง เป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาต้องเข้าใจว่าเป็นธรรมดาอย่างนั้นหิวกระหายเจ็บป่วยร้อนหนาวเป็นธรรมดาของขันนะมีพัดลมก็เปิดถ้าไม่มีก็ไม่ถามหาหรอกพัดลมนั่นน่ะนะถ้าไม่มีเราก็ไม่ถามหาเพราะมันมีก็เปิดเป็นธรรมดามันร้อนร่างกายนี้มันก็รับกระแสพลังงานความเย็นความร้อนของธรรมชาติต้องเข้าใจอย่างนั้นแต่สมัยนี้มันมีนะคนเข้าใจว่าพระอรหันต์หรือว่าพระพุทธเจ้าไม่เจ็บไม่ป่วยนี่มีคนมาถามเราอย่างนี้ไงแล้วก็ว่าเราปวดขี้เราก็วิ่งเข้าห้องน้ำมันก็เป็นธรรมดาเหมือนมนุษย์นะยิ่งท่านบรรลุถึงคำว่าอรหัตผลเนี่ยนะบุคคลใดที่เข้าถึงคำว่าเป็นพระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายความเป็นปกติธรรมชาติของมนุษย์นี่เต็มร้อยเลยมีเจ็บมีปวดมีเมื่อยมีล้ามีทุกสิ่งทุกอย่างของกายมียังไงมีหมดแต่ที่ท่านไม่มีอยู่อย่างเดียวคือสังขารความคิดปรุงแต่งเท่านั้นอดีตกับท่านไม่มีแล้วอนาคตกับท่านก็ไม่มีวันเวลากับท่านไม่มีแล้วแต่ความรู้มีทั้งหมดเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าพระอรหันต์นี่โอ้จะสามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าโอ้ยนั่งหลับตาแล้วพูดภาษาอังกฤษได้อย่างนี้นะงั้นหลวงปู่ชาก็พูดภาษาอังกฤษได้สิทำไมหลวงปู่ชาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ล่ะแต่ทำไมหลวงปู่ชาท่านถึงเข้าใจฝรั่งเพราะท่านเข้าใจเขาเรียกว่าเข้าใจความเป็นธรรมชาติของกิเลสเข้าใจหมดแหละแม้แต่สัตว์นี่ก็เข้าใจเขาเรียกว่าเข้าใจเขาเรียกว่ารู้อาการของจิตแต่มันพูดสื่อสารกันไม่ได้แต่รู้ว่าเขาเป็นยังไงรู้หมดเหมือนกันบางสำนักนี่สอนว่านั่งหูนี่ไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่ในสมาธินู่นนะแล้วว่าโอ้คือคักเถอะวะ มีพระพุทธเจ้ามาสอนในสมาธิมีครูบาอาจารย์มานั่งสอนในสมาธินู่นนะนู่มีแต่พวกมโนทั้งนั้นเลยเห็นไหมมันไม่ได้รู้อย่างนั้นรู้ธรรมะนะเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นอย่างนั้นเราถึงเข้าใจตัวนั้นไม่ใช่การรู้เลยนั่นมันคือหลงไม่ได้รู้แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันรู้ว่ามันหลงนั่นแหละคือความรู้เกิดขึ้นแล้วนั่นคือรู้จริงนะทีนี้รู้เลยว่าโอ้นี่กูหลงอยู่กูบ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาธรรมะนั่นนะเข้าใจไหมครับครูบาหมดเวลาขอคำถามสุดท้ายนะครับหมดเวลาพอดีเลยคำถามสุดท้ายไหมครับคุณธัญพรน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันคิดหรือเราคิดเจ้าค่ะขอความเมตตาอธิบายไปสวดมนต์นะวันนี้จบนี้ปุ๊บไปสวดมนต์พอไปสวดมนต์ปุ๊บจะได้คำตอบเลยระหว่างที่มันสวดมนต์อยู่เนี่ยมันจะมีความคิดประเภทที่แบบแทรกขึ้นมาเห็นไหมเรากำลังใช้ความคิดใช้ความจำอยู่ในการสวดมนต์นะเราสวดมนต์อยู่ในใจเนี่ยคือเราคิดนะเราสวดมนต์อยู่ในใจคือเราคิดแต่มันจะมีความคิดอีกประเภทหนึ่งแทรกขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้คิดแต่มันคิดเป็นเรื่องเป็นราวถ้าคนไปทำนาก็ทำจนจบเลยจนได้เกี่ยวข้าวเลยแหละ ถ้าคนทำนานู่นไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นู่นไอเป็นเรื่องเป็นราวเลยสติถ้ามันดีมันจะเห็นว่าไอ้นี่เรากำลังคิดไอ้นี่มันคิดมันจะเห็นสองสิ่งนี้ทำงานเหมือนเราคิดคำบริกรรมพุทโธนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่คือเราคิดขนาดพุทโธอยู่มันคิดมีความคิดอื่นแทรกขึ้นมาเห็นไหมเป็นไหมเนี่ยนี่คือมันคิดนี่คือเราคิดเพราะสติไปเห็นทั้งสองสิ่งนี้พร้อมกันสติเนี่ยสติจะเห็นว่า
มีทั้งพุทโธแล้วก็มีทั้งความคิดแทรกขึ้นมานั่นคือสติ เห็นไหมทีนี้เราจะเลือกฝ่ายไหนล่ะทีนี้นะจะเลือกไปฝ่ายมันคิดหรือจะเลือกว่ามาคำบริกรรมเอาสติมาสติถอยมาดูเห็นสองสิ่งนี้ปุ๊บทีนี้สติก็เลือกวิ่งมาทางนี้ปั๊บมาจอดตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ก็ดับลงไปสักพักหนึ่งสติอ่อนกำลังปุ๊บก็เริ่มเห็นสองสิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกันอีกแล้วก็เป็นผู้ดูอีกก็เลือกอีกปั๊บนี่เขาเรียกว่าสนับสนุนฝ่ายนี้ให้มีกำลังขึ้นเข้าใจไหมนี่มันจะเห็นเลยว่ามันคิดกับเราคิดนะเป็นยังไงเห็นอย่างนี้ก่อนนะไปเห็นอย่างนี้มันชัดแจ้งก่อนทีนี้มันจะเห็นการปรุงแต่งของสังขารนี่บางทีว่าจะทำนี้ปุ๊บเกิดความกังวลใจขึ้นมานะคือสังขารปรุงแต่งจะไปขายของเนี่ยเหมือนจะไปวัดอย่างเงี้ยตั้งใจจะไปวัดแล้วนั่นคือเราคิดจะไปวัดแล้วนี่คือเป้าหมายของเราเราตั้งใจเจตนาจะไปวัดแล้วเสร็จปุ๊บไปแล้ว จะมีกุฏิให้เราพักไหมเนี่ยนี่คือการปรุงแต่งนะจะมีกุฏิให้เราพักไหมหลวงตาท่านจะอยู่ไหมเนี่ยถ้าหลวงตาไม่อยู่แล้วเราจะทำยังไงนี่มีแต่การปรุงแต่งล้วนๆทั้งนี้ความจริงก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าสังขารการปรุงแต่งถ้ามันปรุงไปทางดีมันก็ดีไปนะแต่ถ้ามันปรุงไปทางไม่ดีล่ะแค่เห็นเขาปุ๊บอย่างเห็นตัวครูบาเนี่ยนะเห็นเรากำลังเทศอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บพระอะไรไม่สำรวมนั่นเห็นไหมมีแต่สังขารปรุงแต่งตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้เอาสายเคมีแค่ตาเห็นปุ๊บตัดสินเลยปั๊บเห็นไหมขี้โมอย่างนั้นขี้โมอย่างนี้ก็มีนั่นมีแต่สังขารล้วนๆปรุงแต่งถ้ามันปรุงไม่ดีล่ะทีนี้เห็นไหมตัวเองก็รับผลเพราะมันทุกข์มันก็ถึงแสดงอาการออกมาอย่างนั้นคนที่สงบมันก็ดูได้เฉยถ้ามันดูเฉยมันเห็นเฉยเนี่ยเลือกเอาดิจะเอาประโยชน์หรือจะเอาโทษทีนี้อยู่ที่คนดูนะอยู่ที่คนเลือกอยู่ที่คนเลือกเท่านั้นคนที่ฉลาดแม้แต่เห็นคนไม่ดีเนี่ยก็ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นนั่นคืออาจารย์คนหนึ่งเหมือนกันนั่นเป็นครูบาอาจารย์โอ้ท่านทำอย่างนี้ขนาดเรายังไม่ถูกใจเลยเราจะไม่ทำอย่างนั้นให้คนอื่นไม่ถูกใจเราเช่นกันนี่คนฉลาดเห็นไหมเห็นท่านพูดดีเป็นประโยชน์แล้วว่าโอ้เราจะปฏิบัติอย่างท่านอย่างพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนไว้เราจะขอปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเพื่อให้เข้าถึงความจริงอย่างที่ท่านเจอนี่ก็คือคนฉลาดที่เลือกเอาเท่านั้นเราจะเป็นคนไหนเราจะเป็นคนโง่หรือคนฉลาดเราเป็นคนเลือกเท่านั้นเราจะเป็นคนสุขคนทุกข์เราเป็นคนเลือกเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะนี่นะให้เข้าใจอย่างนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์วันนี้ก็หมดเวลาแล้วพอแล้วสมควรจบสาธุ